ลับมาแล้วครับมาดูกันดีกว่าว่าวันนี้หญิงจะพูดเรื่องอะไรมีพร็อพอีกแล้วครับท่านผู้ชมปึ๊บ1คำนี้2คำนี้เอ๊ะมันออกเสียงแตกต่างกันหรือเปล่ามาดูกันนะคะเคยสงสัยกันละสิว่าระหว่างคำนี้ number 1หมายเลข1 HISTORY และหมายเลข2 HIS เหมือนกันเป๊ะเลยนะแต่มี S อีกตัวหนึ่งไว้ด้วย TORY สองคำนี้แตกต่างกันอย่างไรในด้านของการออกเสียงใบนิดนึงนะคะว่าคำหนึ่งเนี่ยจะมี3พยางค์และอีกคำหนึ่งจะมี2พยางค์3และ2พยางค์ลองเดาดูสิ1เนี่ยกี่พยางค์2กี่พยางค์คะคำตอบคำที่1มีแค่2พยางค์เท่านั้นอ้าวแล้วมันไม่ได้ออกเสียง history หรอไม่ใช่ค่ะคำนี้ดูดีๆนะคะเราจะมีการรวบเสียงตรงคำว่า to เนี่ยเราจะรวบไม่ออกเสียงสระ o ชัดเจนหรือตัว o ชัดเจนออกเสียงแบบนี้นะคะ history เห็นไหมคะมันจะเหมือนมีแค่2พยางค์ history เหตุผลแบบนี้ก็เพราะว่า stress อยู่ที่พยางค์แรกคือเสียงหนักอยู่ที่พยางค์แรกคือคำว่า his นะคะดังนั้นที่เหลือเนี่ยจะเสียงเบาลงหมดเลยไม่ใช่ history นะเพราะถ้าออกเสียงเป็น history จะเป็นคำที่2ทันที his story ถึงแม้จะเชื่อมเสียงให้ติดกันแต่มันก็ออกเสียงต่างจาก history อยู่ดีนะคะคำที่2มี3พยางค์ his คือ1พยางค์ story อีก2พยางค์เสียง s ไม่นับเป็นพยางค์นะคะอ่ะเดี๋ยวลองออกเสียงพร้อมกันตามหญิงนะ history 2 history เรื่องของเขากับประวัติศาสตร์ออกเสียงไม่เหมือนกันนะคะอ่ะเดี๋ยวลองดูซิคำนี้ออกเสียงว่าอะไร stress อยู่ที่พยางค์หน้าเหมือนกัน victory เห็นไหมคะตัว v อย่าลืม v นะแล้วก็ stress ที่พยางค์หน้าคำว่าเราไม่ออกเสียง victory ไม่ใช่ลองเดาซิอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเขาเรียกว่า victory monument ลองสังเกตเวลาขึ้น BTS แล้วฟังดูดีๆนะคะว่าเขาออกเสียงแบบนี้หรือเปล่ายาวและวิดีโอนี้เกือบ4นาทีขอบคุณที่ติดตามกัน and don't forget to keep practicing I'll see you guys later